มพายุพอดีตรงกับเพื่อนเลยป้าจนบ่มีหมองสิอยู่บ่วมสิเฮ็ดกันนะกับเขาแรงพี่น้องทั้งลมทั้งฝนกระโดดใส่พี่น้องจะปคอยนิ่งๆนะถ่ายรูปไปนั่งเห็นแม่ยุเห็นเต็มขึ้นในเห็นหนาแม่สบายดีเด้อพี่น้องตอนนี้ก็งามเมืองแดงดาวที่มาอันกำลังเห็ดกินพี่น้องกำลังแต่งผ้าขาวฝนตกพี่น้องเอ้ยทั้งฝนทั้งลมพายุกำลังสิมาแต่งผ้าขาวแต่งจัดจานกำลังจัดจานจัดพักพี่น้องเราเห็ดกินแล้วเป็นทีเรียบร้อยวันที่ถ่ายตอนเห็ดกะลมพายุมาพี่น้องเอ้ยทั้งลมทั้งฝนเรือนสวนบ้านสวนเฮาเปียกบึ้บตอนนี้เรากำลังจัดแจงจัดพักใส่จานใส่ประตูกำลังสิไปกินพี่น้องพร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานเลยเด้ออาหารแรงมื้อนี้อันเมนูอันเฮาลวกเนื้ออะไรกะต้มพี่น้องเฮาได้อันเนื้องัวบอกเฮาได้มันเนื้อมาแต่ตลาดพรเพชร1 กิโลเฮาก็สิมาเฮ็ดอาหารแรงกินกันสู่ร้านๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่กินพี่น้องก็สิมีตัวปี้น้ำจ้าตอนนี้เฮาก็เฮ็ดแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ้นตกเปียกเบิดพี่น้องเปียกเบิดที่เปียกเบิดแดนเล่นหนาแม่ยุน้องตัวโน่เป็นมือกล้องพี่น้องมันคือเหลือกแท้แม่พุทธายเลยพละแต่แล้วแบบนี้กดบ่เปียกเบิดพี่น้องรังคาเฮากะหัวพี่ลมผัดถึงลมผัดเปียกเบิดปุ๊เป็ดกับบ่อยู่บ่นอนเปียกเบิดพี่น้องฝนตกแถวครัวเฮาก็ได้เอาคันซ้ำใหญ่มาโต่งพี่น้องเปียกเบิดเปียกชื้นเบิดเลยอาหารแรงของเฮาก็พร้อมเสิร์ฟเลยพี่น้องอันนี้จะเป็นล้วนชิ้นที่เฮาล้วนกระซุกเลยแหละพี่น้องบ่ได้ทำลาดอกซุกแล้วอันนี้ก็จะเป็นแจ่วเพี้ยอันนี้จะเป็นพักจ้าอันนี้ก็ต้มพี่น้องน้ำต้มเขาก็ไว้สดอันนี้เขาก็สิเมียงพักแล้วก็จ้ำแจ่วเด็กๆฝนตกหนาวลมพี่น้องลมแห้งเพื่อนของเขาก็จะเปียกเบิดผมเปียกไปเบิดเลยนี่จะเป็นปิ้งพี่น้องปิ้งให้คุณพ่อปิ้งเนื้อหอมๆจ้านี่พร้อมเสิร์ฟพร้อมรับประทานพี่น้องสุกแล้วตกลมผัดเข้ามาเปียกเบิดลมแห้งตอนที่ดาวกำลังหนึ่งเขาจนป๊บพี่น้องจนป๊บเขาในเฮือนโผล่ลมจนป๊บเขาข้างในเฮือนกะสิขออภัยในความหกนะเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยบ้านหลังน้อยๆเนาะเครื่องของกระลายสั่นเทิงเด็กๆแม่นใหญ่ขึ้นนอนเทิงเลยเด้อพี่น้องน้องโตโน่กับน้องใบตองนอนคุณตาคุณยายนอนอยู่ข้างล่างกับดาวกับน้องมะนาวอย่าดื้อลูกเดี๋ยวจ้ะพี่น้องมากินข้าวแรงนำกันเด้อนี่ปิ้งที่เฮาซอยแล้วเฮาก็มาขั่นมักนาวหน่อยหอมกินข้าวแรงนำกันเด้อพร้อมหน้าพร้อมตาลูกหลานจ้ากินข้าวแรงเด้อปลาลุงกินข้าวเนี่ยลูกกินข้าวแรงกับข้าวเด้อน้องมะนาววะกินข้าวแรงกับปิ้งซีนวะสิลูกกินข้าวแรงกับปิ้งซีนเด้อเนี่ยคุณแม่
คุณแม่ใส่เสื้องามน้องไข่มุกซื้อให้ ลืมมันลุงเสือแล้วใส่ลูกเสืออันนั้นแหละลุงใส่ลูก มากินข้าวแรงน้ำกันเด้อ แม่เขาให้เด็ก ข้าวเฮาเด้คือเถเด้ผู้ลังคน เขาให้เด็ก อ่าตะ หมดกินปุ๋ยมา แซ่บบ่ลูก นะนี่ไงกินเลยพวกอื่นเขา อยากกินตามิน กินข้าวสักก้อนกิน พ้นกันยังหยิบยังแหยบอยู่พี่น้อง เออ เด็ก เอากินข้าวสักก้อนโอ้ย ๆโอเคจ้ะพี่น้องแซ่บบ่ไปเตย แม่ สำหรับคลิปนี้ดาวก็สิได้จบคลิปเพียงสำนี้เด้อจ้ะพี่น้องคลิปกะถ่ายตอนแรงแต่เฮาจะได้ลงวันพรุ่งนี้สิได้ลงมื้ออื่นสิได้ลงตอนเช้าเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าฝนตกฟ้าก็อยากเหลื่อมแน่เฮาก็สิบ่ได้ลงตอนนี้เฮาสิลงตอนเช้าเด้อจ้าขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวหน่อยเด้อบ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบายจ้า